สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลเนื้อนุ่มลายมาร์เบิลสูตรเค้กโรลไม่ใส่สารเสริม วิธีการทำง่ายมากได้เค้กโรลเนื้อนุ่ม2รสในชิ้นเดียว เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเตรียมถาด ตัดกระดาษให้พอดีกับถาด ให้สูงกว่าขอบถาดเล็กน้อย เพื่อสะดวกในการยกเค้กออกจากถาดสูตรนี้จะอบใส่ถาดอลูมิเนียมขนาด 10 x 10 x 1.5 นิ้ว เตรียมถาดเสร็จแล้วเราก็มาทำการแยกไข่ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 5 ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวต่อไปมาเตรียมละลายผงโกโก้กับน้ำร้อน ใส่ผงโกโก้ลงไปในน้ำร้อน แล้วคนให้เข้ากัน จนผงโกโก้ละลายดี เสร็จแล้วพักเอาไว้ก่อน ต่อไปมาเริ่มทำส่วนผสมของเค้กเลยค่ะ ใส่นมอุ่นและน้ำมันอุ่นรวมกันในชามผสม คนให้เข้ากันจากนั้นใส่แป้ง ร่อนแป้งเค้กจะใช้เป็นแป้งเค้กบัวแดงค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด จากนั้นร่อนส่วนผสมของแป้งลงไปในชามผสม ใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งเลยค่ะขั้นตอนต่อไปให้ใส่ไข่แดง จะใส่ลงไปทั้งหมดหรือว่าจะใส่ทีละ2 ฟองก็ได้ ตามด้วยกลิ่นวานิลา ใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียน เสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อน ต่อไปมาตีไข่ขาว ใส่น้ำมะนาวลงไปในไข่ขาว จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางจากใส่เป็นสปีด 2 ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป โดยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อใส่น้ำตาลทรายลงไปหมดแล้วเราก็ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ 20-30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศตักไข่ขาวที่ตีได้ส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้ก่อนหน้า คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือจนเป็นเนื้อเนียน จากนั้นให้เทส่วนผสมนี้กลับไปในชามไข่ขาวเทส่วนผสมกลับไปในชามไข่ขาวเสร็จแล้วคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือจนกระทั่งส่วนผสมมีเนื้อเนียนตักแบ่งส่วนผสมออกเป็น2 ส่วนละเท่าๆกันนำโกโก้ที่ละลายไว้ผสมลงไปในส่วนผสมใดส่วนผสมหนึ่งจากนั้นคนให้เข้ากันเราก็จะได้ส่วนผสมที่เป็นรสวานิลาและรสโกโก้เทส่วนผสมโกโก้ใส่ลงในถุงบีบ
เทส่วนผสมของรสวานิลาลงไปในถาดก่อนปาดเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดแล้วเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศตัดปลายถุงส่วนผสมของโกโก้ที่ใส่ไว้แล้วก็บีบลงไปทับรสวานิลาลงไปแบบนี้เลยค่ะจากนั้นใช้ที่ปาดเค้กปาดผิวให้เรียบใช้ด้ามช้อนส้อมลากขึ้นลงทั้งแนวตั้งและแนวนอนเพื่อให้เกิดลายมาร์เบิลหรือลายหินอ่อนเสร็จแล้วนำเข้าอบกันได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ150องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ30นาทีเสร็จแล้วยกเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจะพักไว้ให้เย็นในถาดหรือจะนำออกมาพักไว้ในตะแกรงก็ได้หลังจากนั้นจะพักเค้กไว้ประมาณ10นาทีให้เค้กอุ่นๆแล้วเราจะม้วนกันเลยค่ะหลังจากพักเค้กไว้จนอุ่นแล้วนำกระดาษมาวางด้านบนกลับด้านเค้กแล้วก็เริ่มม้วนเค้กได้เลยวิธีการม้วนแบบง่ายๆช่วยให้ม้วนได้ง่ายขึ้นให้เรานำมีดมากรีดด้านที่เราจะเริ่มม้วนประมาณ300กรีดสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มม้วนง่ายเนื้อเค้กอร่อยจะไม่ทาครีมหรือแยมหากเพื่อนๆอยากใส่เพิ่มก็สามารถทำได้เลยม้วนเค้กเสร็จแล้วพักไว้ให้เซ็ตตัวจากนั้นเราก็มานำกระดาษออกแล้วก็ตัดแบ่งตามขนาดที่ต้องการเค้กโรลสูตรนี้ทั้งส่วนผสมและวิธีการทำคล้ายเค้กไข่ไต้หวันเนื้อเค้กนุ่มมากหอมอร่อยรสชาติหวานน้อยอยากใส่ครีมหรือแยมเพิ่มก็ได้ตามชอบหากไม่ชอบลายมาร์เบิลจะทำแค่รสวานิลาหรือแค่รสโกโก้ก็ได้เนื้อเค้กนุ่มมากม้วนง่ายรสชาติหวานน้อยหากใครชอบเนื้อเค้กโรลนุ่มๆไม่ใส่สารเสริมไม่ใส่ครีมหรือแยมลองทำตามคลิปนี้เลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบลองทำดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ